อัสสลามุอะลัยกุมครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนบทที่2กันนะครับเราจะเรียนเรื่องการวางแผนทางการเงินและการออมเงินในศาสนาอิสลามหลังจากที่ผู้เรียนจบบทนี้ผู้เรียนจะมีความเข้าใจในหลักการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทางการเงินและการเลือกวิธีการออมเงินที่สอดคล้องกับหลักการอิสลามในมุมมองของอิสลามการวางแผนทางการเงินจะมีความหมายที่กว้างกว่าการวางแผนทางการเงินแบบทั่วไปนะครับที่จะเน้นที่กระบวนการที่บุคคลจะใช้เพื่อให้การจัดการทางการเงินของเขามีประสิทธิภาพเพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ในอิสลามมนุษย์คือผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลในการจัดการโลกใบนี้นะครับด้วยการปฏิบัติตามแนวทางที่พระเจ้าทรงกำหนดซึ่งหน้าที่นี้เราจะเรียกว่าอามานะห์ดังนั้นการจัดการทรัพย์สินที่ถือเป็นหนึ่งในอามานะห์ที่พระเจ้าประทานให้จะต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมซื่อสัตย์และมีจริยธรรมสำหรับขั้นตอนแรกของการวางแผนทางการเงินก็คือการทำงบประมาณหรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่าbudgeting ซึ่งก็คือการวางแผนการใช้จ่ายและการเก็บออมการทำ budgeting สามารถเริ่มจากการรู้ว่ารายได้ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาจากแหล่งใดบ้างซึ่งก็อาจจะมาจากเงินเดือนหรือว่ากำไรที่ได้จากการค้าหลังจากนั้นเราก็มาดูว่ารายได้แต่ละแหล่งเรามีเป็นจำนวนเท่าไหร่เพื่อให้ง่ายต่อการวางแผนเราสามารถแบ่งการคำนวณรายได้ของเราเป็นรายเดือนได้เมื่อเราทราบในส่วนของรายได้อย่างชัดเจนแล้วเราก็มาตรวจสอบดูว่าเรามีการใช้จ่ายเงินที่ได้มาอย่างไรสอดคล้องกับรายได้ที่เรามีหรือไม่และมีการใช้จ่ายในส่วนไหนที่มากเกินไปหรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้กำหนดขอบเขตของการใช้จ่ายในแต่ละประเภทให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมซึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของบัดเจ็ตติ้งเช่นกันนะครับโดยอัลลอฮ์ได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงินในการป้องกันมนุษย์นะครับไม่ให้พบเจอกับความยากลำบากดังที่พระองค์ได้ทรงยกตัวอย่างในสุเราะห์ยูซุฟที่ครั้งหนึ่งท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้ทำการวางแผนการคลังเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนอกจากนี้ศาสนาอิสลามก็ได้สอนให้มนุษย์มีความตระหนักในการใช้จ่ายดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าแท้จริงบรรดาผู้สุรุ่ยสุร่ายนั้นเป็นพวกพ้องของเหล่าชัยฏอนหรือมารร้ายในอิสลามจากสุเราะห์อัลอิสรออายะห์ที่27ดังนั้นในศาสนาอิสลามการจัดทำงบประมาณจะต้องอาศัยความสมเหตุสมผลความพอประมาณในการใช้จ่ายโดยมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชีวิตหลังจากที่เราสามารถบริหารจัดการให้มีรายรับมากกว่ารายจ่ายแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดการกับเงินที่เพิ่มขึ้นมาในความเป็นจริงเราสามารถที่จะเก็บเงินส่วนนี้ไว้กับตัวก็ได้แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะครับที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราปัจจัยต่างๆอาจทำให้เกิดเงินเฟ้อทำให้สินค้ามีราคาสูงขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้หากเราเก็บเงินที่เกินมาจากรายรับเนี่ยไว้กับตัวมูลค่าของมันเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะลดลงตามกาลเวลาดังนั้นเราจะต้องนำเงินจำนวนดังกล่าวนะครับไปเก็บไว้ในที่ที่มันสามารถให้ผลตอบแทนกลับมาได้ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่เราจะฝากเงินไว้ก็คือสถาบันการเงินโดยเฉพาะกับธนาคารอย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดของศาสนาอิสลามการฝากเงินกับธนาคารทั่วไปที่ให้ผลตอบแทนของเงินฝากในรูปดอกเบี้ยจึงไม่เป็นที่อนุมัติกันนั้นการเกิดขึ้นของศาสนาอิสลามที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศอียิปต์เมื่อปีคศ1963ก็สามารถนำไปสู่การพัฒนาระบบการเงินที่เป็นโมเดลให้กับธนาคารอิสลามในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่าธนาคารอิสลามมีวิธีในการจัดการกับเงินฝากให้ถูกต้องตามหลักชะรีอะห์อย่างไรวิธีที่1ที่ธนาคารสามารถใช้ได้ก็คือการใช้หลักการวาดิอะห์หรือว่าการรักษาทรัพย์ภายใต้ธุรกรรมนี้การฝากเงินของลูกค้าถือเป็นการฝากเงินเพื่อความปลอดภัยและลูกค้าสามารถถอนเงินได้ทุกเมื่อที่ต้องการอย่างไรก็ตามธนาคารอิสลามก็มีสิทธิ์ที่จะขออนุญาตลูกค้านำเงินฝากดังกล่าวไปลงทุนนะครับโดยเฉพาะในธุรกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำโดยมีเงื่อนไขว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นธนาคารจะต้องรักษาเงินต้นทั้งหมดของลูกค้าไว้ให้ครบเมื่อธนาคารนำเงินนั้นไปใช้และได้ผลตอบแทนกลับมาแทนที่ธนาคารจะจ่ายเป็นดอกเบี้ยธนาคารก็อาจมอบเงินนั้นเป็นรางวัลให้กับลูกค้านะครับเราใช้หลักการที่ว่าหลักการฮิบะห์นะครับซึ่งอัตราที่จะมอบให้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของธนาคารสำหรับวิธีที่2ที่ธนาคารจะสามารถใช้ได้ก็คือการใช้หลักมุดอรอบะห์หรือว่าการแบ่งปันกำไรภายใต้สัญญานี้ผู้ฝากเงินจะมีสถานะเป็นรอบอุลมานหรือผู้มอบเงินทุนส่วนธนาคารจะมีสถานะเป็นมุดอริบหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเงินทุนในสัญญานี้ธนาคารจะนำเงินทุนที่ได้รับไปลงทุนในธุรกิจที่ไม่ขัดกับหลักชะรีอะห์
โดยกำไรจากการลงทุนจะถูกแบ่งออกตามสัดส่วนที่ตกลงกัน อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการขาดทุนเกิดขึ้นธนาคารจะไม่เป็นผู้รับผิดชอบในการขาดทุนดังกล่าวเว้นแต่เป็นการขาดทุนที่เกิดจากความประมาทและการจัดการที่ไม่เหมาะสมของธนาคารการเลือกใช้เงินฝากแบบใดจะขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ฝากเงินหากต้องการการจัดการที่มีความเสี่ยงน้อยก็อาจเลือกการใช้เงินฝากแบบวาดีอะห์แต่หากต้องการผลตอบแทนที่สูงสามารถยอมรับความเสี่ยงและเงื่อนไขที่มากขึ้นก็สามารถเลือกใช้เงินฝากแบบมุดอรอบะ